ดูฝนตกที่สระน้ำค่ะตอนนี้สระน้ำก็เปียกไปด้วยน้ำฝนถ่ายบรรยากาศฝนตกเนาะฝนตกที่สระน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะฝนตกฝนตกฝนตกที่สระน้ำจะได้หายร้อนเนาะถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้แล้วค่ะบ๊ายบายจ้า